3 สัญญาณที่บ่งบอกว่าเริ่มมีความหย่อนคล้อยของใบหน้านะครับข้อที่1นะครับเริ่มมีร่องแก้มร่องน้ำหมากนะครับข้อที่2มีกรอบหน้าที่ไม่ชัดเจนข้อที่3เริ่มมีความหย่อนคล้อยมาที่คอนะครับโดยปัจจุบันนะครับหัตถการดึงหน้านะครับเราผ่าตัดภายใต้เทคนิคที่เรียกว่า Deep Plane Facelift นะครับที่ทำให้ใบหน้าเราดูอ่อนเยาว์ลงลดความหย่อนคล้อยโดยที่ยังคงความเป็นอัตลักษณ์ตัวตนของตัวเราเองครับหากใครก็ตามนะครับมีข้อสงสัยสนใจในการทำหัตถการดึงหน้านะครับสามารถเข้ามาปรึกษาหมอที่ Pandora Clinic ศรีราชา